ดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจเชียงรายดัมซิ่งและช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้พามาดูหน้างานเชียงของครับหนืดมาดูกำลังแรงไม้ฮีโน่ครับ175นะฮะดูที่เราจะถอยไปถึงจุดนู้นได้ไหมครับดูว่าเราจะถอยไปถึงไหมลองดูกันครับถึงไหมเนาะจมตรงนี้หลายคันแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูปักพญาเราจะถึงไหมครับบอลทางไหนครับตากล้องเดี๋ยวไปสายหนังก่อนนะครับเรียบร้อยเกิดรอบวันนี้ให้ไปแล้วครับเพื่อนๆต้องใช้รถไถครับแต่ท้ายไม่เปิดแล้วครับครึ่งล้อแล้วครับดันอย่างเดียวครับงานนี้